สวัสดีทุกท่านก็กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกระจาดพลาสติกนะครับที่เราใช้งานกันนะครับทีนี้จะนำมาใช้เป็นลักษณะของแขวนนะครับแขวนบนราวผ้าครับเก็บของใช้พวกซักล้างต่างๆครับโอเคครับติดตามชมกันครับจากกระจาดพลาสติกครับ